เจอกัน EP 2อีกแล้วนะคะกับเมนูง่ายๆเลยค่ะไข่เจียวน้ำพริกผักต้มแม่สุคิดว่าเมนูนี้น่าจะเป็นเมนูง่ายๆสำหรับทุกบ้านเลยนะคะนี่ก็เป็นคลิปที่2นะคะที่แม่สุถ่ายคลิปตัดต่อคลิปพากย์เสียงลงช่องนะคะก็ยังตื่นเต้นนะคะแต่ก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะคะจากวันแรกแต่เราต้องทำทุกวันนะคะถ้าเกิดว่าเราคิดจะทำคลิปเนาะอย่างน้อยเราฝึกตัวเองไปในตัวบางคนคิดว่าแบบไม่มีคอนเทนต์ไม่รู้จะลงคอนเทนต์อะไรแม่สุก็แนะนำนะคะใช้คอนเทนต์ในชีวิตประจำวันของเราเลยค่ะเราลุกขึ้นมาเราทำอาหารทำกับข้าวเนี้ยเราสามารถหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายได้นะคะนี่เสร็จแล้วนะคะเมนูน้ำพริกผักต้มของแม่สุวันนี้ค่ะ